วันเลยนะที่ชั่วโมงเลยวันนั้นนะเพราะว่าแกไปบ้านตอนเย็นนะเย็นวันอาทิตย์นะตอนเย็นวันอาทิตย์ที่เราเอาไปให้เขาคุยกันเนี่ยประมาณนั้นมีแบบไหนมีอะไรคนไหมคือเราแกวิ่งแต่มาเท่าแกว่าประมาณสัก4 ถึง 5 ถึง 5ทีเนี่ยมาเท่าแกคนครับแบบเท่าแกก็ขึ้นบ้านไปนอนเลยแกก็บายบายเพราะแต่นั้นทุกเวลาแกหนักเมื่อวานแกไปนัดคือปีก่อนแกไม่ไปเขาหรือว่าคนหนึ่งออกแกไม่ไปพี่ก็ไม่ได้ใจไม่ได้พวกใช่อะไรอ่ะสัก9 โมงได้สัก9 โมงที่เจ้าพ่อหรือซ้อนเนี่ยอามทีเนี่ยอามทีว่าญาติพี่ที่เราว่าพี่ต้องใจทำใจไม่ได้พี่โอ้ยพี่เด็กไปซ้อมมันก็ทำไม่คือใช่เป็นแบบนั้นพี่ก็ไม่เข้าใจอ่ะมาเข้าพักตั้งแต่วันที่เท่าไรครับวันที่ 5เนาะวันที่5เดือนนี้นะก็เพิ่งรู้วันนี้ใช่ไหมเมื่อวันอาทิตย์ก็ยังไปบ้านอ๋อครับวันเมื่อวานให้ไปเมื่อวานให้ไปเมื่อวานเขามีเรื่องชัดเจนกันแล้วใครนะไม่มีนะแต่ดีว่าที่อยู่ในการนี้จะไม่มีเขามีโรคประจำตัวไหมไม่มีไม่เป็นอะไรยากไม่แล้วจะมีคุยนะเรามีลักษณะนะอันนี้ได้ด้วยไม่มีอาการป่วยมีอาการอะไรบอกเลยไม่มีจะไปวางแก่เราเชื่อนะแต่เขามีความเครียดอยู่เลยนะแก่ทุกข์อยู่ค่ะแต่ตายอยู่ด้วยกันเนี่ยไม่มีอะไรไม่เคย